คุณมั่นใจแค่ไหนว่าลูกบอลในตู้มันสุ่ม100%แล้วทำไมเลขบางตัวโผล่ออกมาซ้ำๆจนเหมือนนัดกันมาเคยไหมครับที่นั่งจ้องหน้าจอโทรทัศน์หรือจ้องไลฟ์สดผ่านมือถือในวันที่1หรือวันที่16ของเดือนใจจดใจจ่ออยู่กับลูกบอลกลมๆสีสันสดใสในตู้พลาสติกใสๆพวกนั้นสายตาเราจับจ้องไปที่จังหวะการหมุนเสียงลูกบอลกระทบกันดังกราวกราวกราวแล้วในหัวเราก็เริ่มคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานาเอ๊ะทำไมลูกนั้นมันกระเด้งแปลกๆหรือว่าทำไมคนหมุนวงล้อต้องทำท่าทางแบบนั้นนี่เขากำลังส่งซิกอะไรกันหรือเปล่าเคยไหมครับที่พอเลขท้าย2ตัวหรือรางวัลที่1ประกาศออกมาแล้วมันเฉียดเลขในมือเราไปแค่แต้มเดียวย้ำนะว่าแต้มเดียวจริงๆความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้าพร้อมกับคำถามที่ตะโกนก้องอยู่ในหัวว่านี่มันล็อกหรือเปล่าเนี่ยมันมีแม่เหล็กดูดใช่ไหมหรือว่าเขามีรีโมทคอนโทรลสั่งให้ลูกบอลลูกนั้นหล่นลงมากันแน่ผมเชื่อว่า100 ทั้ง 100ของคนที่ชอบเสี่ยงโชคต้องเคยมีความคิดแบบนี้แวบเข้ามาในหัวอย่างแน่นอนครับเพราะมันเจ็บใจมันน่าสงสัยและมันดูเหมือนว่าทำไมโชคชะตามักจะเล่นตลกกับเราเสมอเลยนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่เคยไหมพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปไขปริศนาความหมายของคำบางคำที่มันทำให้เราต้องถามตัวเองว่าเคยไหมเอ๊ะเราก็เคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะวันนี้เราไม่ได้จะมาคุยเรื่องดวงแบบที่ต้องจุดธูปขอพรหรือไปขูดต้นไม้หาเลขเด็ดกันหรอกนะครับแต่เราจะมาคุยกันถึงสิ่งที่จับต้องได้มากกว่านั้นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความหวังของคนไทยทั้งประเทศนั่นก็คือเจ้าเครื่องออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้องส่งนั่นแหละครับหลายคนมองว่ามันคือตู้แห่งความหวังบางคนมองว่ามันคือตู้แห่งความหายนะแต่มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่มองว่านี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่มีทางสมบูรณ์แบบ 100% คุณลองจินตนาการดูนะครับในโลกใบนี้ไม่มีเครื่องจักรไหนที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติหรอกครับแม้แต่นาฬิกาหรูราคาหลักล้านที่ว่าเดินตรงที่สุดในโลกก็ยังมีค่าความคลาดเคลื่อนระดับเสี้ยววินาทีต่อปีแม้แต่จรวดที่ส่งออกไปนอกโลกก็ยังต้องมีการคำนวณเผื่อความผิดพลาดแล้วนับประสาอะไรกับเครื่องหมุนลูกบอลพลาสติกที่ต้องเจอกับแรงเสียดทานแรงลมฝุ่นละอองและความสึกหรอมาจากการใช้งานมาอย่างยาวนานวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดเรื่องการล็อกเลขแบบทฤษฎีสมคบคิดที่เขาเล่าต่อๆกันมาว่ามีคนไปแอบเปลี่ยนลูกบอลหรอกนะครับเรื่องนั้นมันเชยไปแล้วและมันพิสูจน์ยากแต่สิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้คือเรื่องของความผิดพลาดทางสถิติหรือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากระบบกายภาพซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้เลขบางกลุ่มเน้นนะครับว่าบางกลุ่มมันโผล่หน้าออกมาทักทายเราซ้ำๆบ่อยจนดูเหมือนจงใจบ่อยจนเราเริ่มสงสัยว่านี่มันบังเอิญจริงๆหรือว่ามันมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ลูกบอลเบอร์นี้อยากจะกระโดดลงหลุมมากกว่าเพื่อนๆของมันเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเศรษฐีระดับเซียนหวยหรือพวกนักลงทุนตัวเลขที่เขาถูกรางวัลกันบ่อยๆจนเราต้องอิจฉาตาร้อนเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อหวยตามความฝันเมื่อคืนเสมอไปนะครับเขาไม่ได้รอให้งูเข้าบ้านหรือรอให้ตุ๊กแกทักแต่คนกลุ่มนี้เขามีสิ่งที่เรียกว่าตารางเลขแม่เหล็กหรือสมุดบันทึกสถิติที่เขาจดกันมาเป็น10 ปีเขาไม่ได้มองการออกรางวัลเป็นการสุ่มแบบมั่วซั่วแต่เขามองมันเป็นข้อมูลเป็นวิทยาศาสตร์และเป็นจิตวิทยาที่สามารถคาดการณ์ได้หรืออย่างน้อยที่สุดก็สามารถตัดตัวเลือกที่เป็นไปไม่ได้ออกไปจนเหลือแต่ตัวเลขที่มีโอกาสเข้าวินมากที่สุดประเด็นที่น่าสนใจคือคนส่วนใหญ่คิดว่าการออกรางวัลคือเรื่องของดวงล้วนๆคิดว่าโอกาสที่เลข0ถึงเลข9จะออกมานั้นมีค่าเท่ากัน1ใน10หรือ 10% ตามทฤษฎีความน่าจะเป็นในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ใช่ครับในทางทฤษฎีบนกระดาษมันเป็นแบบนั้นแต่ในโลกแห่งความจริงในห้องส่งที่มีอุณหภูมิความชื้นสัมผัสเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในเครื่องจักรที่มีฟันเฟืองหมุนขบกันในลูกบอลที่ถูกหยิบจับถูกกระแทกทฤษฎีความน่าจะเป็นแบบอุดมคติอาจจะใช้ได้ผลไม่100%เสมอไปครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัจจัยทางฟิสิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องความน่าจะเป็นจะเริ่มบิดเบี้ยวและนั่นแหละครับคือช่องว่างที่คนฉลาดเขาใช้ทำเงินวันนี้ผมไม่ได้จะมาชวนให้คุณงมงายหรือชวนให้คุณทุ่มเงินหมดตัวไปซื้อหวยนะครับตรงกันข้ามเลยครับผมอยากจะชวนให้คุณตื่นจากความเชื่อเดิมๆที่เราเป็นแค่เหยื่อของโชคชะตา
มาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่มองเห็นกลไกการทำงานของโลกตามความเป็นจริงเราจะมาถอดรหัสกันว่าภายใต้ความบังเอิญนั้นมีกฎเกณฑ์อะไรซ่อนอยู่บ้างและเราจะใช้ประโยชน์จากความรู้เหล่านี้มาบริหารจัดการความเสี่ยงในชีวิตของเราได้อย่างไรไม่ใช่แค่เรื่องหวยนะครับแต่มันรวมไปถึงวิธีคิดในการมองโลกมองโอกาสและมองความเสี่ยงในทุกๆเรื่องเลยลองนึกภาพตามผมนะครับเหมือนเวลาเราโยนเหรียญหัวก้อยถ้าเหรียญนั้นมันสมดุลเป๊ะๆโอกาสออกหัวหรือก้อยก็ควรจะ50-50ใช่ไหมครับแต่ถ้าเหรียญนั้นมีรอยบิ่นเล็กนิดที่ขอบด้านซ้ายหรือมีคราบน้ำหนักถ่วงอยู่ที่ด้านหัวแค่นิดเดียวจริงๆชนิดที่ตามองไม่เห็นคุณคิดว่าโอกาสมันจะยังเป็น50-50อยู่ไหมครับแน่นอนว่าไม่นักวิทยาศาสตร์บอกเราว่าแม้ความแตกต่างเพียงเล็กน้อยระดับโมเลกุลก็สามารถส่งผลกระทบมหาศาลต่อผลลัพธ์ในระยะยาวได้นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ผีเสื้อขยับปีกหรือ Butterfly Effect แล้วเจ้าเครื่องออกรางวัลที่เราเห็นกันจนชินตานั่นแหละครับคือสนามทดลองชั้นดีของทฤษฎีนี้เลยเรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่การเสี่ยงโชคครับมันคือเรื่องของการทำความเข้าใจธรรมชาติของความไม่แน่นอนมนุษย์เรากลัวความไม่แน่นอนครับเราเลยพยายามสร้างเรื่องราวสร้างสิ่งยึดเหนี่ยวเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมมันได้การขูดเลขการไหว้ขอคอนจริงๆแล้วในทางจิตวิทยามันคือกลไกการปลอบประโลมจิตใจให้เรารู้สึกว่าเรามีอำนาจเหนือสิ่งที่มองไม่เห็นแต่สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้คือการดึงอำนาจนั้นกลับมาสู่มือคุณจริงๆด้วยข้อมูลด้วยเหตุผลและด้วยสติปัญญาครับวันนี้ผมเตรียมข้อมูลมาแบบแน่นเอียดเรียกว่าเจาะลึกระดับโมเลกุลกันเลยทีเดียวเรามีแนวทางหรือจะเรียกว่ากุญแจที่จะไขความลับเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ฟังถึง10ดอกด้วยกันครับเป็น10ประเด็นที่คุณอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนหรือเคยมองข้ามไปลองมาฟังกันดูนะครับว่าแต่ละดอกมันจะไขประตูบานไหนในใจคุณได้บ้างและมันจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อเจ้าลูกบอลกลมๆพวกนั้นไปตลอดกาลเลยหรือเปล่าเริ่มจากกุญแจดอกแรกๆที่เราจะคุยกันเราจะไปดูเรื่องของฟิสิกส์ที่ทำงานแทนดวงเราจะเจาะลึกเรื่องมาตรฐานเทียบกับความเป็นจริงเราจะคุยกันเรื่องน้ำหนักของลูกบอลและขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางว่ามันต้องเท่ากันเป๊ะๆจริงไหมแล้วถ้ามันเพี้ยนไปแม้แต่ไมครอนเดียวมันจะส่งผลยังไงต่อแรงเหวี่ยงหนีศูนย์และทำไมการหมุนด้วยแรงลมหรือการปั่นถึงทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าความโกลาหลซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้การสุ่มไม่ใช่การสุ่มที่แท้จริงต่อมาเราจะคุยกันเรื่องความสึกหรอเครื่องจักรที่ผ่านการใช้งานมานานหรือการจัดเก็บอุปกรณ์มีผลต่อแรงเสียดทานของพื้นผิวโถรางวัลหรือไม่นี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับเพราะรอยขีดข่วนเล็กๆที่ตามองไม่เห็นอาจจะเป็นทางด่วนพิเศษที่ทำให้เลขบางเลขไหลลื่นลงหลุมได้ง่ายกว่าเลขอื่นในช่วงเวลาหนึ่งเหมือนเวลาเราหยอดเหรียญลงตู้แล้วเหรียญมันชอบติดหรือไหลลงช่องเดิมซ้ำๆนั่นแหละครับหลักการเดียวกันเลยแล้วเราก็จะขยับไปคุยเรื่องปัจจัยมนุษย์หรือจังหวะของมนุษย์เคยสังเกตไหมครับว่าประธานในการออกรางวัลแต่ละงวดหรือเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ตักลูกบอลแต่ละคนมีจังหวะนิ่งที่ต่างกันบางคนตื่นเต้นมือสั่นบางคนนิ่งเหมือนหุ่นยนต์จังหวะการกดปุ่มแรงการตักทั้งหมดนี้ส่งผลต่อแรงกระทำที่ส่งไปถึงลูกบอลและนั่นแปลว่าผลลัพธ์ที่ออกมาอาจจะมีความสัมพันธ์กับบุคลิกของผู้กระทำมากกว่าที่เราคิดจากนั้นเราจะเข้าสู่โหมดนักสืบข้อมูลกันครับเราจะมาเจาะลายแทงสถิติย้อนหลัง10ปีเราจะมาดูสิ่งที่เรียกว่ารูปแบบความถี่ตัวเลขที่ออกซ้ำบ่อยจนผิดปกติหรือที่นักสถิติเรียกว่าค่าผิดปกติในรอบหลายปีที่ผ่านมามันมีตัวเลขกลุ่มไหนบ้างที่ทำตัวเหมือนซุปเปอร์สตาร์คือชอบออกมาโชว์ตัวหน้ากล้องบ่อยเหลือเกินแล้วเลขกลุ่มไหนที่เก็บตัวเงียบเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้าไม่ยอมออกมาเจอโลกภายนอกสักทีและที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องแนวโน้มตามฤดูกาลทำไมบางเดือนเลขถึงไปกองอยู่ที่กลุ่มเลขเดิมเช่นเลขท้ายปีเลขมงคลประจำเดือนมันคือความบังเอิญทางจิตวิทยาของคนซื้อหรือระบบมีอัลกอริทึมทางธรรมชาติบางอย่างที่ล้อไปกับเหตุการณ์สำคัญของบ้านเมืองอันนี้ต้องวิเคราะห์เป็นให้ลึกครับเพราะบางทีจักรวาลอาจจะกำลังเล่นตลกกับเราอยู่ก็ได้
หลังจากเข้าใจกลไกแล้ว เราจะมาดูวิธีคิดแบบคนรวยกันบ้างครับ กับกลยุทธ์การดักทางเครื่องออกรางวัล เราจะเรียนรู้วิธีการกรอง หรือการตัดเลขที่เป็นไปไม่ได้ออก เช่น เลขที่เพิ่งออกไปหยกๆหรือเลขที่ขัดกับสถิติเครื่องในช่วง6 งวดล่าสุด การทำแบบนี้จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าคุณได้มหาศาลเลยนะครับ ดีกว่าการหว่านแหไปทั่วแบบไร้ทิศทาง รวมไปถึงการเดิมพันบนความน่าเป็นไปได้ คนรวยไม่ได้ซื้อแค่โชคครับ แต่เขาซื้อความน่าเป็นไปได้ โดยใช้การกระจายตัวของตัวเลขตามแบบจำลองที่เครื่องมักจะข่ายออกมา เขาบริหารพอร์ตการลงทุนตัวเลขยังไงให้ไม่เจ็บตัว หรือถ้าเจ็บก็เจ็บน้อยที่สุด นี่คือวิชาบริหารความเสี่ยงฉบับบ้านๆที่เอาไปใช้ได้จริง และแน่นอนครับ รายการเราขาดไม่ได้เลยคือเรื่องใจ เราจะคุยเรื่องจิตวิทยาของความหวัง ทำไมสมองเราถึงชอบหลอกตัวเองให้เห็นเลขเด็ดในรอยแป้ง หรือเห็นความสัมพันธ์ในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง อาการที่เรียกว่าอะโพฟีเนียมันทำงานยังไง และเราจะรู้ทันสมองตัวเองได้ยังไง เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของความงมงาย นอกจากนี้เรายังจะแวะไปแตะเรื่องมูเตลูแบบมีสติกันนิดหนึ่ง การจัดห่วงจุ้ยกระเป๋าสตางค์หรือการปรับพลังงานในตัวเราให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ใช่เพื่อขอหวย แต่เพื่อเตรียมใจให้พร้อมรับโชค เพราะคนโชคดีมักจะเป็นคนที่เตรียมพร้อมอยู่เสมอครับ สุดท้ายเราจะขมวดปมทั้งหมดเข้าด้วยกัน เป็นปรัชญาการใช้ชีวิตว่าสุดท้ายแล้ว เครื่องจักรอาจจะมีลายเซ็นสถิติอาจจะมีร่องรอย แต่ชีวิตเราต้องเป็นคนเซ็นลายเซ็นนั้นด้วยมือของเราเอง เราจะอยู่เหนือสถิติ และอยู่เหนือความบังเอิญได้อย่างไร นั่นคือบทสรุปที่เราจะไปให้ถึงกันในตอนท้ายครับ โอ้โห แค่เกริ่นหัวข้อมานี่ก็รู้สึกร้อนวิชาขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้อาจจะเริ่มหยิบปากกากระดาษมาเตรียมจดแล้ว หรือบางคนอาจจะกำลังเปิดดูสถิติหวยย้อนหลังในมือถือไปด้วยใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆฟังกันไป เพราะเรื่องพวกนี้มันต้องใช้การสังเกตและใช้จินตนาการตามไปด้วย คุณพร้อมที่จะถอดแว่นตาเลนส์เดิมๆที่มองเห็นแต่ความเชื่อ แล้วสวมแว่นตาเลนส์ใหม่ที่มองเห็นทะลุปรุโปร่งไปถึงกลไกฟิสิกส์และจิตวิทยากันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้ๆปรับเสียงหูฟังให้ชัดๆแล้วเราจะเริ่มเจาะลึกเข้าไปในความลับของตู้สี่เหลี่ยมตู้นั้นที่เขาบอกว่ามันคือตู้กำหนดชะตาชีวิตแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่กล่องเครื่องมือทางฟิสิกส์ที่รอให้เราเข้าไปไขรหัสลับอยู่ก็ได้เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องพื้นฐานที่สุดแต่สำคัญที่สุดกันก่อนเลยครับนั่นก็คือเรื่องของความไม่สมบูรณ์แบบหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า the matrix glitch ความผิดพลาดของระบบเคยได้ยินคำนี้ไหมครับในหนังไซไฟเขาชอบพูดกันแต่ในโลกความจริงมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะกับเครื่องจักรกลที่มีการเคลื่อนไหวลองนึกภาพนะครับกองสลากเขาบอกว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นได้มาตรฐาน ISO มีการตรวจสอบชั่งน้ำหนักลูกบอลต่อหน้าสักขีพยานมีการวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางด้วยเวอร์เนียร์คาลิเปอร์แบบละเอียดดูแล้วมันก็น่าจะแฟร์เกมใช่ไหมครับทุกเบอร์มีสิทธิ์เท่ากันเบอร์0ยันเบอร์9น้ำหนักเท่ากันขนาดเท่ากันใส่ลงไปในโถกวนๆแล้วตักขึ้นมาฝั่งดูใสสะอาดเหมือนน้ำดื่มบรรจุขวดแต่ช้าก่อนครับโลกของฟิสิกส์มันไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้นคุณลองนึกถึงลูกบอลพลาสติกสัก10 ลูกนะครับเอามาวางกองรวมกันถึงแม้ตอนผลิตออกมาจากโรงงานมันจะมีน้ำหนักเท่ากันเป๊ะแต่พอผ่านการใช้งานไปสักพักลูกบอลลูกที่1อาจจะไปกระแทกขอบตู้แรงกว่าเพื่อนจนเกิดรอยขีดข่วนขนาดจิ๋วที่ตามองไม่เห็นลูกบอลลูกที่2อาจจะโดนเหงื่อจากมือเจ้าหน้าที่ทำให้มีความชื้นเกาะผิวมากกว่าลูกอื่นนิดนึงนิดเดียวจริงๆครับอาจจะแค่ 0.001 กรัมแต่แค่นั้นแหละครับเมื่อมันไปอยู่ในสภาวะที่มีการหมุนเหวี่ยงด้วยความเร็วสูงแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางมันจะเริ่มทำงานทันทีวัตถุที่มีน้ำหนักต่างกันแม้เพียงเล็กน้อยจะมีพฤติกรรมการเคลื่อนที่ในสนามแรงโน้มถ่วงและแรงลมที่ต่างกันลูกที่หนักกว่าอาจจะมีแนวโน้มที่จะจมลงสู่ก้นโถเร็วกว่าหรือลูกที่มีผิวขรุขระกว่าอาจจะมีความต้านทานอากาศมากกว่าทำให้มันลอยตัวอยู่ในทิศทางที่ต่างจากลูกที่ผิวเรียบกริบนี่คือหลักการพื้นฐานของ Aerodynamics เลยนะครับเหมือนลูกกอล์ฟที่มีรอยบุ๋ม
กับลูกปิงปองที่ผิวเรียบการแหวกอากาศมันคนละเรื่องกันเลยและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของคำถามที่ว่าสถิติที่บังเอิญหรือตั้งใจให้เกิดคำว่าตั้งใจในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงมีใครไปนั่งกดปุ่มสั่งการนะครับแต่ผมหมายถึงธรรมชาติตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นตามกฎของฟิสิกส์เมื่อเงื่อนไขเริ่มต้นหรือ initial condition มันมีความแตกต่างกันแม้เพียงนิดเดียวผลลัพธ์ปลายทางมันจะฉีกหนีออกจากกันอย่างมหาศาลซึ่งเดี๋ยวเราจะมาขยี้เรื่องนี้กันต่อให้เห็นภาพชัดๆว่าไอ้ร้อยขีดข่วนหรือน้ำหนักที่หายไปแค่ขี้ฝงเนี่ยมันเปลี่ยนเศรษฐีให้กลายเป็นยาจกหรือเปลี่ยนยาจกให้กลายเป็นเศรษฐีได้อย่างไงน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับนี่แค่เริ่มต้นนะครับเรายังไม่ได้ไปแตะเรื่องของคนหมุนเลยด้วยซ้ำแค่เรื่องลูกบอลอย่างเดียวก็มีสตอรี่ให้ขุดคุยกันขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะลงลึกไปในเครื่องจักรเลยครับเราจะไปดูกันว่ามันทำงานยังไงและทำไมการหมุนติ้วๆที่เราเห็นมันไม่ใช่การสุ่มที่แท้จริงเตรียมตัวไว้นะครับเพราะความรู้ชุดนี้อาจจะทำให้การมองลูกบอลของคุณในงวดหน้าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณเคยสงสัยไหมครับว่าระหว่างเลข1กับเลข8บนลูกบอลลูกเล็กๆที่เราเห็นในทีวีเนี่ยนะเลขไหนมันหนักกว่ากันลองจินตนาการดูเล่นๆนะครับเลข1มันขีดเดียวตรงๆใช้สีนิดเดียวก็เขียนเสร็จแล้วแต่เลข8มันมีวงกลม2วงซ้อนกันพื้นที่ระบายสีมันเยอะกว่าเห็นแล้วแบบนี้น้ำหนักของสีที่ทาลงไปมันจะทำให้ลูกบอลเลข8หนักกว่าลูกบอลเลข1หรือเปล่าแล้วถ้ามันหนักกว่าจริงแรงดึงดูดของโลกจะดึงให้เลข8ตกลงมาบ่อยกว่าเลข1ไหมหรือในทางกลับกันถ้ามันหนักกว่ามันอาจจะกลิ้งช้ากว่าเพื่อนจนตกรอบไปเลยก็ได้นี่คือคำถามที่ฟังดูเหมือนเรื่องตลกในวงเล่านะครับแต่เชื่อผมเถอะครับว่าสำหรับนักฟิสิกส์และนักสถิติที่เขาจริงจังกับเรื่องความน่าจะเป็นนี่ไม่ใช่เรื่องตลกเลยแม้แต่นิดเดียวแต่มันคือตัวแปรสำคัญที่อาจจะชี้ชะตาเงินในกระเป๋าคุณได้เลยเพราะในโลกของความเป็นจริงไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบ 100% หรอกครับแม้แต่ลูกบอลที่ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานระดับสากลที่เขาบอกว่าน้ำหนักเท่ากันทุกกระเบียดนิ้วขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเป๊ะทุกมิลลิเมตรแต่ในระดับจุลภาคหรือระดับที่ตามองไม่เห็นเนี่ยมันไม่มีทางเท่ากันได้จริงหรอกครับฝุ่นละอองเพียง1 เม็ดที่เกาะอยู่บนผิวลูกบอลคราบเหงื่อใครจากมือเจ้าหน้าที่ที่หยิบจับหรือแม้แต่รอยขีดข่วนเล็กๆเท่าปลายเข็มที่เกิดจากการกระแทกกันในงวดที่แล้วสิ่งเหล่านี้คือน้ำหนักส่วนเกินที่เพิ่มเข้ามาโดยที่ไม่มีใครรู้และคุณต้องไม่ลืมนะครับว่าเจ้าลูกบอลพวกนี้มันไม่ได้วางอยู่นิ่งๆแต่มันถูกจับไปปั่นถูกจับไปเป่าด้วยแรงลมมหาศาลในสภาวะที่เรียกว่าระบบพลวัตหรือระบบที่มีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาน้ำหนักที่ต่างกันเพียงแค่เศษเสี้ยวของทรายเม็ดเดียวก็สามารถเปลี่ยนทิศทางการเด้งของลูกบอลไปได้คนละทิศคนละทางเลยลองนึกภาพเหมือนเราปาลูกโป่งใส่น้ำที่มีน้ำหนักไม่เท่ากันดูสิครับลูกที่น้ำเต็มเปี่ยมกับลูกที่มีน้ำแค่ครึ่งเดียวเวลาเราปาออกไปวิถีโค้งมันต่างกันใช่ไหมครับลูกบอลในเครื่องออกรางวัลก็เหมือนกันถึงแม้มันจะดูเหมือนกันทุกอย่างแต่จุดศูนย์ถ่วงของแต่ละลูกอาจจะเยื้องไปคนละทางนิดหน่อยบางลูกจุดศูนย์ถ่วงอาจจะเอียงไปทางซ้ายบางลูกอาจจะหนักก้นซึ่งพอโดนแรงเหวี่ยงจากการหมุนของเครื่องเจ้าจุดศูนย์ถ่วงนี่แหละครับที่จะเป็นตัวกำหนดว่าลูกไหนจะกระเด็นไปชนขอบตู้ลูกไหนจะลอยตัวหมุนติ้วๆอยู่ตรงกลางหรือลูกไหนจะหมดแรงแล้วร่วงลงสู่ช่องจ่ายรางวัลก่อนเพื่อนนี่คือฟิสิกส์พื้นฐานที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราไม่ทันสังเกตเรามัวแต่ไปลุ้นตัวเลขหน้าจอจนลืมไปว่าเบื้องหลังตัวเลขนั้นคือการเต้นรำของมวลและแรงโน้มถ่วงล้วนๆแล้วทีนี้พอเราพูดถึงเครื่องออกรางวัลเรามักจะนึกถึงภาพลูกบอลที่กระเด้งกระดอนไปมาแบบไร้ทิศทางใช่ไหมครับดูเหมือนจะสุ่มแบบสุดๆไม่มีใครเดาทางถูกแต่ในทางวิทยาศาสตร์สิ่งนี้เขาเรียกว่าทฤษฎีความโกลาหลหรือ chaos มันคือสภาวะที่ดูเหมือนยุ่งเหยิงวุ่นวายแต่จริงๆแล้วมันมีกฎเกณฑ์บางอย่างซ่อนอยู่กฎที่ว่าด้วยเรื่องของเงื่อนไขเริ่มต้นหรือจุดสตาร์ทนั่นแหละครับนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าถ้าเราสามารถวางลูกบอลทุกลูกในตำแหน่งเดิมเป๊ะๆใช้แรงลมเป่าด้วยความเร็วเท่าเดิมเป๊ะๆในอุณหภูมิและความชื้นที่เท่าเดิมทุกอย่างผลลัพธ์ที่ได้มันควรจะออกมาเหมือนเดิมทุกครั้งแต่ปัญหาก็คือในโลกความเป็นจริงเราทำแบบนั้นไม่ได้ไงครับแค่อุณหภูมิรอบห้องเปลี่ยนไป1 องศาความหนาแน่นของอากาศภายในโถก็เปลี่ยนแล้วพออากาศเปลี่ยนแรงยกตัวของลูกบอลก็เปลี่ยน
หรือแค่วันนั้นมีความชื้นในอากาศสูงพื้นผิวของลูกบอลอาจจะมีความหนืดเพิ่มขึ้นแรงเสียดทานระหว่างลูกบอลกับผนังตู้ก็เปลี่ยนไปอีกเห็นไหมครับว่าตัวแปรมันเยอะมหาศาลมากจนเราไม่สามารถควบคุมได้หมดและนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าความบังเอิญในสายตาของคนทั่วไปแต่สำหรับนักวิเคราะห์ระบบเขาเรียกมันว่าความแปรปรวนที่เกิดจากปัจจัยภายนอกซึ่งเจ้าความแปรปรวนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าสุ่มมั่วซั่วเสมอนะครับแต่มันมักจะมีรูปแบบหรือพฤติกรรมประจำตัวของมันอยู่เคยสังเกตไหมครับว่าเครื่องจักรทุกเครื่องบนโลกนี้พอมันถูกใช้งานไปนานๆมันจะมีนิสัยเป็นของตัวเองรถยนต์เก่าๆของคุณบางทีสตาร์ทไม่ติดต้องเคาะตรงนั้นนิดหนึ่งหรือพัดลมที่บ้านบางทีต้องเอามือไปหมุนใบพัดช่วยมันหน่อยมันถึงจะยอมหมุนเครื่องออกรางวัลก็เหมือนกันครับผ่านการใช้งานมาเป็นปีๆผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านแรงเสียดทานมานับครั้งไม่ถ้วนพื้นผิวภายในโถพลาสติกใสๆที่เราเห็นว่าเรียบกริบถ้าเอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดูเราอาจจะเห็นรอยขีดข่วนรอยสึกหรอหรือรอยน้ำของการใช้งานที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเครื่องนั้นๆสมมุตินะครับสมมุติว่าตรงมุมด้านล่างขวาของโถมีรอยสึกหรอเล็กๆที่ทำให้พื้นผิวตรงนั้นมันสากกว่าจุดอื่นเวลาลูกบอลไหลผ่านจุดนี้มันอาจจะชะลอความเร็วลงนิดหนึ่งหรือเปลี่ยนทิศทางไปนิดหนึ่งซึ่งเจ้านิดหนึ่งนี่แหละครับที่อาจจะเป็นตัวตัดสินว่าลูกบอลลูกนั้นจะไหลลงหลุมหรือจะกระเด็นกลับขึ้นไปหมุนต่อแล้วถ้าไอจุดสึกหรอนั้นมันดันไปสัมพันธ์กับจังหวะการตกของลูกบอลบางกลุ่มบ่อยๆมันก็อาจจะทำให้เลขกลุ่มนั้นมีโอกาสหลุดออกมาให้เราเห็นบ่อยกว่าปกติโดยที่ไม่มีใครไปตั้งใจล็อกมันเลยเครื่องมันแค่ทำตามสภาพร่างกายของมันเท่านั้นเองเหมือนคนแก่ที่ข้อเข่าไม่ดีเวลาเดินก็จะชอบเซไปทางซ้ายตลอดเครื่องจักรที่สึกหรอก็อาจจะชอบเทคะแนนให้กับเลขบางตัวโดยไม่รู้ตัวก็ได้แล้วยังมีเรื่องของไฟฟ้าสถิตอีกนะครับอันนี้เรื่องใหญ่เลยเราเรียนมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับว่าพลาสติกกับพลาสติกเวลาเสียดสีกันมันจะเกิดไฟฟ้าสถิตแล้วลูกบอลก็เป็นพลาสติกโถก็เป็นพลาสติกหมุนเสียดสีกันไปมามันต้องมีประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นแน่นอนและเจ้าไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันมีแรงดูดและแรงผลักนะครับถ้าวันไหนอากาศแห้งมากๆไฟฟ้าสถิตทำงานดีๆลูกบอลบางลูกอาจจะถูกดูดติดกับผนังโถทำให้มันไม่ยอมตกลงมาหรือบางลูกอาจจะผลักกันเองจนกระเด็นแรงผิดปกติซึ่งเจ้าลูกบอลแต่ละเบอร์อาจจะมีคุณสมบัติในการเก็บประจุไฟฟ้าไม่เท่ากันก็ได้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวและความสะอาดของมันนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมบางงวดเลขบางตัวถึงหายสาบสูญไปเลยไม่ออกมาให้เห็นเป็นปีๆก็เพราะมันอาจจะโดนไฟฟ้าสถิตแกล้งอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้นอกจากเรื่องเครื่องจักรแล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือปัจจัยที่คาดเดายากที่สุดในจักรวาลนั่นก็คือมนุษย์ครับใช่ครับผมกำลังพูดถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่กดปุ่มหรือตักลูกบอลนั่นแหละครับถึงแม้ระบบจะถูกออกแบบมาให้เป็นอัตโนมัติแค่ไหนแต่จังหวะเริ่มต้นหรือการกดปุ่มสตาร์ทมันก็ยังมาจากมือคนอยู่ดีและมนุษย์เราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าจังหวะทางชีวภาพหรือไบโอริทึมเฉพาะตัวลองสังเกตดูนะครับเวลาประธานในพิธีกดปุ่มบางท่านกดแบบเนิบนาบค่อยๆบรรจงกดบางท่านกดแบบกระชากปุ๊บปั๊บรับโชคแรงกดที่ต่างกันส่งสัญญาณไฟฟ้าไปที่เครื่องอาจจะมีความหน่วงเวลาหรือดีเลย์ที่ต่างกันระดับเสี้ยววินาทีและในขณะที่วงล้อกำลังหมุนด้วยความเร็วสูงเสี้ยววินาทีที่ต่างกันนั่นแหละครับคือจุดตัดว่าวงล้อจะไปหยุดที่ตำแหน่งไหนเหมือนเวลาเราเล่นเก้าอี้ดนตรีเพลงหยุดตอนไหนคนที่อยู่ใกล้เก้าอี้ที่สุดก็ได้นั่งถ้าคนคุมเพลงกดหยุดช้าไปแค่วินาทีเดียวคนที่ได้นั่งก็เปลี่ยนหน้าไปแล้วหรือในยุคก่อนที่มีการใช้คนตักลูกบอลอันนั้นยิ่งชัดเลยครับน้ำหนักมือคนเราไม่เท่ากันความตื่นเต้นไม่เท่ากันวันไหนเจ้าหน้าที่คนนั้นเพิ่งทะเลาะกับแฟนมาใจคอไม่ดีมืออาจจะสั่นนิดหน่อยจังหวะการตักอาจจะสะดุดหรือวันไหนอารมณ์ดีตักได้อย่างพลิ้วไหวสิ่งเหล่านี้คือตัวแปรควบคุมไม่ได้ที่ส่งผลต่อผลลัพธ์ทั้งสิ้นมันคือศิลปะแห่งความไม่ตั้งใจที่ผสมโรงเข้ากับวิทยาศาสตร์แห่งความน่าจะเป็นที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือสมองของมนุษย์เรามักจะพยายามหาเหตุผลให้กับทุกสิ่งครับเวลาเราเห็นเลขออกซ้ำๆเราจะบอกว่านี่ไงล็อกแน่ๆหรือเวลาเราเห็นเลขสวยๆออกมาเราจะบอกว่านี่ไงเลขมงคลแต่เราลืมมองไปที่พื้นฐานความเป็นจริงทางกายภาพว่า
บางทีที่เลข0มันออกมาบ่อยๆช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะลูกบอลเบอร์0ชุดนี้ผิวมันลื่นกว่าลูกอื่นนิดนึงทำให้มันไหลลงรูง่ายกว่าหรือเลข7ที่ไม่ออกมาเลยอาจจะเป็นเพราะขอบของเลข7มันมีรอยบิ่นที่ไปขัดกับกลไกบางอย่างพอดีความบังเอิญในโลกของฟิสิกส์จริงๆแล้วมันคือผลรวมของปัจจัยนับล้านที่เรามองไม่เห็นและคำนวณไม่ทันครับเหมือนกับการทอดลูกเต๋าถ้าเรารู้แรงลมรู้น้ำหนักมือรู้แรงเสียดทานของพื้นโต๊ะรู้ความยืดหยุ่นของลูกเต๋าเราก็อาจจะคำนวณได้ว่ามันจะออกหน้าไหนแต่เพราะเราไม่รู้ไงครับเราเลยเรียกมันว่าดวงเครื่องออกรางวัลที่1ก็เหมือนกันมันคือสมการฟิสิกส์ขนาดยักษ์ที่มีตัวแปรเป็นล้านตัวและตัวแปรเหล่านั้นก็เปลี่ยนแปลงไปทุกวินาทีตามสภาพแวดล้อมทีนี้ถ้าเรามองในมุมของนักล่าสถิติหรือคนที่แพนามจะเอาชนะเจ้าเครื่องนี้การเข้าใจเรื่องพวกนี้มันสำคัญยังไงมันสำคัญตรงที่มันทำให้เรารู้ว่าเราไม่สามารถพึ่งพาแค่ทฤษฎีความน่าจะเป็นในกระดาษได้เพียงอย่างเดียวเราต้องเอาปัจจัยทางกายภาพมาคิดด้วยถ้าเราสังเกตเห็นว่าช่วง 3-4 งวดที่ผ่านมาเลขกลุ่มสูงพวก7 8 9มาบ่อยผิดปกติแทนที่เราจะคิดว่าเจ้าที่แรงเราอาจจะต้องฉุกคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเครื่องออกรางวัลชุดนี้มันกำลังมีปัญหากับระบบถ่วงน้ำหนักหรือเปล่าหรือว่าลูกบอลชุดใหม่ที่เอามาใช้มันมีคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่เอื้อให้เลขกลุ่มนี้มันเด้งออกมาการมองแบบนี้มันจะเปลี่ยนเราจากนักเสี่ยงโชคที่งมงายให้กลายเป็นนักสังเกตการณ์ที่มีหลักการเราจะเริ่มจดบันทึกไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่เราจะเริ่มสังเกตพฤติกรรมของตัวเลขสังเกตความต่อเนื่องสังเกตสิ่งที่เรียกว่าเทรนด์หรือแนวโน้มที่เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปเราจะเอาข้อมูลพวกนี้มากางดูกันชัดๆเลยครับเราจะมาเจาะลึกสถิติย้อนหลัง10 ปีแล้วคุณจะตกใจว่ามันมีลายเซ็นบางอย่างซ่อนอยู่จริงๆลายเซ็นที่ไม่ใช่ลายเซ็นของผีสางเทวดาที่ไหนแต่เป็นลายเซ็นของกฎฟิสิกส์ที่ทิ้งร่องรอยไว้ให้เราแกะรอยและนี่คือความสวยงามของความไม่สมบูรณ์แบบครับถ้าเครื่องจักรมันสมบูรณ์แบบ 100% การเก็งหวยคงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยเพราะมันจะเป็นการสุ่มที่แท้จริงที่ไม่มีใครหน้าไหนเอาชนะได้แต่เพราะมันมีความสึกหรอมีความคลาดเคลื่อนมีปัจจัยแทรกซ้อนพวกนี้นี่แหละครับมันถึงเกิดช่องว่างให้คนช่างสังเกตได้เข้าไปทำกำไรช่องว่างที่เล็กมากๆเหมือนรอยแยกของประตูที่เปิดแง้มไว้รอให้คนตาไวพอมองเห็นแสงสว่างที่ลอดออกมาคุณเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าตู้สี่เหลี่ยมใสๆที่เราเห็นทุกวันที่1กับ16เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตู้จับฉลากธรรมดาแต่มันคือห้องทดลองทางฟิสิกส์ที่มีเดิมพันหลิวลิ่วและลูกบอลเหล่านั้นก็ไม่ใช่แค่ก้อนพลาสติกที่มีตัวเลขแต่มันคือตัวละครที่มีชีวิตมีน้ำหนักมีแรงเสียดทานและมีปฏิกิริยาต่อสิ่งแวดล้อมการจะเข้าใจพวกมันเราต้องเข้าใจโลกของพวกมันด้วยไม่ใช่แค่เอาธูปไปจุดไหว้พวกมันแต่ต้องทำความเข้าใจว่าวันนี้อากาศร้อนหรือหนาวความชื้นเป็นยังไงเครื่องดูเก่าไหมคนกดดูตื่นเต้นหรือเปล่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่คนอื่นมองข้ามไปแต่คุณในฐานะคนฟังรายการนี้คุณกำลังเริ่มมองเห็นมันชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ไหมล่ะครับแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าทั้งหมดนี้คือคำตอบสุดท้ายนะครับเพราะเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้ฟิสิกส์อาจจะอธิบายกลไกได้แต่สถิติจะเป็นตัวบอกพฤติกรรมของมันเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมื่อเอาฟิสิกส์มาเจอกับคณิตศาสตร์มันจะเกิดอะไรขึ้นและทำไมเลขบางตัวถึงได้ดื้อด้านไม่ออกมาเลยเป็นปีๆจนคนซื้อแทบจะถอดใจมันมีอาถรรพ์หรือมันเป็นแค่เรื่องของความน่าจะเป็นที่บิดเบือนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเลขบางตัวถึงขยันทำงานจังขยันชนิดที่ว่าโผล่หน้าออกมาให้เห็นแทบจะทุก 2-3 งวดจนเราเริ่มระแวงว่านี่เครื่องมันค้างหรือเปล่าหรือว่าคนหมุนเขาลืมเปลี่ยนลูกบอลในขณะที่เลขบางตัวหายหน้าหายตาไปเป็นปีๆเหมือนหนีหนี้ใครไปไม่ยอมโผล่หัวออกมาเลยทั้งที่ในทางทฤษฎีแล้วโอกาสที่เลขทุกตัวจะถูกหยิบขึ้นมาชัวร์ตัวมันควรจะเท่ากันไม่ใช่หรอมันควรจะแฟร์เกมเหมือนการเป่ายิงฉุบที่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่ใช่หรอแต่ทำไมความจริงที่เราเห็นในกระดาษตรวจหวยมันถึงได้ดูเอียงกระเท่เร่แบบนั้นล่ะครับหรือว่าสถิติที่เขาร่ำลือกันว่ามีเลขล็อกจริงๆแล้วมันคือลายเซ็นที่ซ่อนอยู่ในความบังเอิญกันแน่ถ้าคุณเอาสถิติหวยย้อนหลังสัก10 ปีมากางดู
ย้ำว่าต้องกางดูแบบละเอียดนะครับไม่ใช่แค่ดูผ่านๆคุณจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้อ้าปากค้างมันเหมือนกับว่าตัวเลขพวกนี้มีชีวิตมีนิสัยใจคอและมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันอย่างชัดเจนนักสถิติเขาเรียกสิ่งนี้ว่าการกระจายตัวแบบไม่ปกติหรือถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านก็คือมันมีความลำเอียงเกิดขึ้นในระบบแต่ความลำเอียงนี้ไม่ได้เกิดจากการโกงนะครับแต่มันเกิดจากธรรมชาติของความน่าจะเป็นในระยะยาวลองนึกภาพกราฟระฆังคว่ำที่เราเคยเรียนตอนเด็กๆนะครับตรงกลางที่มันนูนๆสูงๆนั่นคือจุดที่คนส่วนใหญ่หรือเหตุการณ์ส่วนใหญ่จะไปกองรวมกันอยู่ส่วนตรงปลายสองข้างที่มันลาดลงต่ำๆนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากหรือที่เรียกว่าค่าผิดปกติในทางอุดมคติถ้าเราหมุนวงล้อสักล้านครั้งกราฟมันควรจะแบนราบเรียบเป็นหน้ากลองคือเลข0ถึง9ออกมาเท่ากันเป๊ะแต่ในโลกความจริงที่เราหมุนกันแค่เดือนละ2ครั้งปีหนึ่ง24ครั้ง10ปีก็แค่200กว่าครั้งจำนวนครั้งแค่นี้มันน้อยเกินกว่าที่จะทำให้สถิติมันเกลี่ยกันจนเรียบได้ครับมันเลยเกิดอาการกระจุกตัวของตัวเลขบางกลุ่มมันเหมือนเวลาคุณโยนเหรียญ10ครั้งมันอาจจะออกหัว8ครั้งก้อย2ครั้งก็ได้ไม่ใช่5ต่อ5เสมอไปและในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่นี่แหละครับเราอาจจะกำลังอยู่ในช่วงจังหวะที่เหรียญมันออกหัวรัวๆหรือช่วงที่เลข8เลข9มันกำลังฮอตประหลอดแตกซึ่งถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะเลือกบ่นว่าทำไมซื้อเลขนี้แล้วไม่ออกสักทีแต่เราจะเปลี่ยนคำถามใหม่เป็นตอนนี้เทรนด์ของจักรวาลหรือเทรนด์ของเครื่องจักรมันกำลังเทใจไปทางไหนเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่พอเราเจาะลึกลงไปในข้อมูลดิบเราจะเจอสิ่งที่เรียกว่าแนวโน้มตามฤดูกาลเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบางเดือนเลขบางกลุ่มถึงชอบออกมาเดินพาเหรดกันอย่างเช่นเดือนธันวาคมหรือมกราคมซึ่งเป็นช่วงหน้าหนาวอากาศแห้งความชื้นต่ำสถิติมันฟ้องว่าเลขที่มีลักษณะทรงกลมมนหรือเลขที่มีส่วนโค้งเยอะๆมักจะออกมาบ่อยกว่าเลขที่มีเส้นตรงนี่ผมไม่ได้มโนไปเองนะครับแต่นักวิเคราะห์บางคนตั้งข้อสังเกตว่าอุณหภูมิและความชื้นมีผลต่อความยืดหยุ่นของลูกยางและมีผลต่อไฟฟ้าสถิตในโถอย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนที่แล้วพออากาศเปลี่ยนคุณสมบัติทางฟิสิกส์เปลี่ยนพฤติกรรมของลูกบอลก็เปลี่ยนมันอาจจะไม่ถึงขนาดเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือแต่มันมากพอที่จะทำให้สถิติมันเบ้ไปทางใดทางหนึ่งทีนี้พอมันมาเจอกับความเชื่อของคนไทยที่มักจะเก่งเลขตามวันสำคัญหรือเลขมงคลประจำเดือนมันเลยเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่คือทั้งคนซื้อและเครื่องออกรางวัลดันใจตรงกันโดยไม่ได้นัดหมายคนซื้อก็แห่ซื้อเลขนี้เครื่องจักรก็ดันคายเลขนี้ออกมาเพราะปัจจัยทางสภาพอากาศพอ2 อย่างนี้มาบรรจบกันปุ้มกลายเป็นตำนานเลขเด็ดที่แม่นราวจับวางจนคนแห่กันไปแก้บนกันยกใหญ่ทั้งที่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่เรื่องของความชื้นสัมผัสที่ไปตรงกับวันเกิดใครสักคนพอดีก็ได้แต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งรีบสรุปว่าทุกอย่างคือวิทยาศาสตร์จ๋าๆไปซะหมดเพราะสิ่งที่ซับซ้อนกว่าเครื่องจักรก็คือสมองของมนุษย์นี่แหละครับเรามาคุยเรื่องจิตวิทยาของนักล่าเลขกันบ้างเคยได้ยินคำว่าอะโพฟิเนียไหมครับมันเป็นชื่อเรียกเท่ๆของอาการทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่มนุษย์เราชอบหาความเชื่อมโยงในสิ่งที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยสมมุตินะครับวันนี้คุณขับรถออกจากบ้านแล้วมีรถปาดหน้าคุณจำทะเบียนรถคันนั้นได้แม่นเลยพอตอนบ่ายคุณไปซื้อกาแฟบินค่ากาแฟดันลงท้ายด้วยเลขเดียวกันพอตอนเย็นหวยออกเลขนั้นเป๊ะคุณขนลุกสู้เลยใช่ไหมครับคุณจะบอกว่านี่มันปาฏิหาริย์ชัดๆจักรวาลกำลังส่งสัญญาณบอกเราเจ้าที่แรงมากแต่เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆหายใจเข้าลึกๆในความเป็นจริงวันหนึ่งตาเรามองเห็นตัวเลขเป็นพันชุดนะครับทะเบียนรถเป็น100 คันที่ขับสวนไปเวลาบนหน้าปัดนาฬิการาคาสินค้าในเซเว่นเลขที่บ้านลูกค้าแต่สมองเราไม่ได้จำเลขพวกนั้นเลยเราเมินมันทิ้งไปหมดแต่พอมีเลขชุดหนึ่งที่มันไปบังเอิญตรงกับเหตุการณ์ที่มีอารมณ์ร่วมเช่นโดนปาดหน้าคือโกรธหรือหวยออกคือตื่นเต้นสมองเราจะไฮไลท์เลขนั้นขึ้นมาทันทีแล้วบอกว่านี่คือเรื่องมหัศจรรย์ทั้งที่จริงๆแล้วมันคือการคัดเลือกข้อมูลของสมองเราเองต่างหากเราเลือกจำเฉพาะสิ่งที่ตรงใจและลืมสิ่งที่ไม่ตรงใจทิ้งไปนักจิตวิทยาเขาเรียกว่า bias หรือความลำเอียงในการยืนยันผลแต่
จะบอกว่าเป็นแค่ความลำเอียง 100% ก็คงจะดูใจร้ายกับสายมูไปหน่อยเพราะในมุมของควอนตัมฟิสิกส์หรือศาสตร์แห่งพลังงานเขาเชื่อเรื่องแรงดึงดูดและการพัวพันของสรรพสิ่งเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางงวดเลขที่คนทั้งประเทศแห่ซื้อกันจนเกลี้ยงแผงหรือเลขดังจากสำนักดังๆมันถึงชอบเฉียดไปนิดเดียวหรือบางทีก็ออกตรงๆจนเจ้ามือร้องไห้นักคิดสายกลางบางคนเขาตั้งสมมติฐานที่น่าสนใจมากครับเขาบอกว่าหรือว่าจิตรวมหมู่ของคนนับล้านคนที่เพ่งกระแสจิตไปที่ตัวเลขชุดเดียวกันมันส่งผลกระทบอะไรบางอย่างต่อพลังงานโดยรวมไม่ได้หมายความว่าจิตเราไปสั่งให้ลูกบอลหล่นลงรูนะครับนั่นมันหนังไซไฟเกินไปแต่หมายถึงจังหวะเวลาที่คนนับล้านมีความหวังพร้อมกันมันอาจจะไปสอดคล้องกับจังหวะการหมุนของจักรวาลในขณะนั้นพอดีมันเหมือนกับทฤษฎี synchronicity หรือความบังเอิญที่มีความหมายของคาร์ล ยุงนักจิตวิทยาระดับโลกที่บอกว่าเหตุการณ์ภายนอกคือเลขหวยกับสภาวะภายในใจเราคือความเชื่อบางครั้งมันเชื่อมโยงกันด้วยสายใยที่เรามองไม่เห็นไม่ใช่เพราะเหตุผลทางตรรกะแต่เป็นเพราะความหมายที่เรามอบให้มันดังนั้นการที่เราเห็นลายแทงในสถิติหวยบางทีมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเครื่องมันล็อกหรอกครับแต่มันแปลว่าเรากำลังพยายามอ่านรหัสลับของธรรมชาติผ่านภาษาของตัวเลขซึ่งถ้าเรามองด้วยใจที่เป็นกลางไม่โลภจนหน้ามืดตามัวเราจะเห็นความงามของมันครับเราจะเห็นว่าตัวเลขมันมีการเคลื่อนไหวเหมือนกระแสน้ำมีขึ้นมีลงมีช่วงนำหลากคือเลขสูงมาแรงมีช่วงน้ำลดคือเลขต่ำครองเมืองและนี่แหละครับคือจุดที่เซียนตัวจริงเขาใช้ทำหากินเขาไม่ได้นั่งเทียนเขียนเลขแต่เขานั่งดูกราฟนั่งดูการไหลของตัวเลขเหมือนดูหุ้นเขาดูว่าเลขไหนที่อั้นมานานเลขไหนที่โอเวอร์โซลคือถูกเทขายทิ้งจนน่าเก็บหรือเลขไหนที่โอเวอร์บอทคือออกมาบ่อยจนเฟื่อแล้วเขาใช้สถิติมายืนยันลางสังหรณ์และใช้ลางสังหรณ์มาเติมเต็มช่องว่างที่สถิติอธิบายไม่ได้การเป็นนักล่าลายแทงสถิติไม่ใช่การงมงายครับแต่มันคือการเป็นนักสังเกตการพฤติกรรมของระบบที่ประกอบไปด้วยเครื่องจักรธรรมชาติและจิตใจมนุษย์3อย่างนี้มันเต้นรำไปด้วยกันตลอดเวลาถ้าคุณจับจังหวะการเต้นรำนี้ได้คุณจะไม่ใช่แค่คนที่ซื้อหวยไปวันๆแต่คุณจะเป็นคนที่เข้าใจเกมและเมื่อคุณเข้าใจเกมโอกาสที่คุณจะชนะมันก็ย่อมมีมากกว่าคนที่หลับหูหลับตาแทงแน่นอนลองถามตัวเองดูสิครับเวลาคุณเห็นเลขเบิ้ล88 99คุณรู้สึกยังไงรู้สึกว่ามันสวยใช่ไหมรู้สึกว่ามันมีพลังนั่นแหละครับคือกับดักแรกเพราะในทางสถิติเลขเบิ้ลมีโอกาสออกน้อยมากเมื่อเทียบกับเลขปกติแต่เพราะมันจำง่ายมันสะดุดตาเราเลยให้ค่ามันสูงเกินจริงหรือเลขเรียง1 2 3เรามักจะคิดว่ามันไม่น่าจะออกหรอกมันดูง่ายไปแต่เชื่อผมนะครับลูกบอลในโถมันไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นเลขเรียงหรือเลขเบิ้ลมันรู้แค่ว่ามันหนักเท่านี้แรงเหวี่ยงเท่านี้มันก็ตกลงมาตามหน้าที่ของมันความลับของสถิติจึงไม่ใช่การหาเลขวิเศษครับแต่คือการตัดอคติในใจเราออกไปให้ได้มากที่สุดมองตัวเลขให้เป็นแค่ข้อมูลไม่ใช่ความหวังมองให้เห็นความถี่ที่เกิดขึ้นจริงไม่ใช่ความถี่ที่เราอยากให้เกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มมองเห็นตัวเลข0 ถึง 9เป็นแค่ตุ๊กตาที่เต้นระบำตามจังหวะเพลงที่ชื่อว่าความน่าจะเป็นเมื่อนั้นแหละครับคุณจะเริ่มเห็นลายแทงที่แท้จริงปรากฏขึ้นมาลางๆลายแทงที่ไม่ได้บอกตรงๆว่าพรุ่งนี้หวยจะออกอะไรแต่บอกว่าทิศทางลมกำลังพัดไปทางไหนและเราควรจะกางใบเรือรับลมนั้นยังไงให้เรือเราแล่นไปได้ไกลที่สุดแต่นี่ยังเป็นแค่ระดับพื้นฐานของการอ่านเกมนะครับเพราะระดับ Grand Master หรือพวกเศรษฐีที่เขาอยู่เงียบๆเขาไม่ได้แค่ดูสถิติย้อนหลังแล้วจบแต่เขามีวิธีการบริหารความเสี่ยงที่เหนือชั้นกว่านั้นเขาไม่ได้สู้ด้วยดวงแต่เขาสู้ด้วยคณิตศาสตร์ประยุกต์เขาไม่ได้ซื้อเลขเดียวแล้วหวังรวยเปรี้ยงแต่เขามีการกระจายความเสี่ยงที่แยบยลชนิดที่ว่าต่อให้ไม่ถูกรางวัลที่1เขาก็ยังไม่เจ็บตัวหรือเผลอๆอาจจะได้กำไรจากรางวัลข้างเคียงด้วยซ้ำคุณเคยฉุกคิดไหมครับว่าต่อให้เราจะไปนั่งเฝ้าหน้าตู้จนรู้ลึกถึงไส้ในของเครื่องจักรกลพวกนั้นหรือต่อให้เราจะมีสมุดจดสถิติย้อนหลังหนาเป็นปึกๆอยู่ในมือ
รู้หมดว่าเลขไหนมาแรง เลขไหนดับสนิท แต่ทำไมสุดท้ายแล้วคนส่วนใหญ่ก็ยังเจ๊งอยู่ดีทำไมความรู้ที่เราอุตส่าห์ไปขุดคุ้ยมาแทบตาย มันถึงช่วยกู้สถานการณ์หน้างานจริงไม่ได้ หรือว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่หายไป มันไม่ใช่เรื่องของตัวเลข ไม่ใช่เรื่องของเครื่องยนต์กลไก แต่มันเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่ยืนอยู่หน้าแผงหวยต่างหาก ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงตัวคุณเองนั่นแหละครับ ลองจินตนาการดูนะครับ สมมุติว่าผมมอบดาบวิเศษให้คุณเล่มหนึ่ง ดาบที่ตีบวกมาเต็มแม็กซ์ ฟันเหล็กเข้าเหมือนฟันหยวกกล้วย แต่ถ้าคุณไม่มีวิชาดาบ ไม่มีสติที่จะควบคุมมัน เผลอๆ คุณอาจจะทำดาบหล่นใส่เท้าตัวเองจนเลือดอาบก็ได้ใช่ไหมครับ ข้อมูลสถิติและทฤษฎีฟิสิกส์ที่เราคุยกันมาในพาร์ทก่อนๆ มันก็เปรียบเหมือนดาบเล่มนั้นแหละครับ มันมีอานุภาพร้ายกาจก็จริง แต่ถ้าคนใช้ขาดสิ่งที่เรียกว่า วินัยและจิตวิทยาการลงทุน ดาบนั้นก็ไร้ความหมาย หรืออาจจะย้อนกลับมาทำร้ายเราให้หมดตัวได้ง่ายๆเลย วันนี้เราเลยต้องมาคุยเรื่องไม้ต่ายก้นหีบกันครับ นี่คือวิชาลับที่แยกเซียนตัวจริงออกจากแมงเม่า แยกนักลงทุนออกจากผีพนัน มันคือศิลปะของการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในชีวิตเราสองอย่าง นั่นก็คือเงินในกระเป๋าและสติในสมองครับ ถ้าคุณคุมสองอย่างนี้ไม่ได้ ต่อให้เลขล็อกหลุดออกมาถึงมือคุณ คุณก็อาจจะจัดการกับมันไม่เป็นจนพลาดโอกาสรวยไปอย่างน่าเสียดาย เรามาเริ่มกันที่เทคนิคแรกที่คนรวยเขาใช้กันเงียบๆดีกว่าครับ นั่นคือเทคนิคการกรอง หรือที่วงการนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเขาเรียกว่าการคัดออก คนทั่วไปเวลาจะซื้อหวยมักจะตั้งคำถามว่างวดนี้เลขอะไรจะออก แล้วก็วิ่งไล่ตามหาเลขเด็ดจากทุกสำนัก เหนื่อยนะครับแบบนั้นเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร แต่เซียนเขาคิดกลับด้านครับ เขาตั้งคำถามว่าเลขอะไรที่ไม่น่าจะออกมากกว่า ฟังดูขัดแย้งใช่ไหมครับ แต่เชื่อผมเถอะครับว่าการรู้ว่าอะไรไม่ใช่สำคัญพอๆกับการรู้ว่าอะไรใช่ หรืออาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำเพราะมันช่วยประหยัดเงินทุนของคุณไม่ให้ละลายแม่น้ำไปกับตัวเลขที่ไร้ความหวัง วิธีการกรองของพวกระดับโปรเขาทำกันเป็นระบบระเบียบมากครับ เริ่มจากกรองด้วยกฎของการกระจายตัวจำเรื่องลูกบอลที่มีชีวิตในพาร์ทที่แล้วได้ไหมครับ ในทางสถิติระยะสั้นตัวเลขมันมีนิสัยขี้เบื่อครับ มันไม่ชอบออกซ้ำที่เดิมบ่อยๆ ถ้าเลขไหนเพิ่งออกรางวัลที่1หรือเลขท้ายไปหยกๆเมื่องวดที่แล้วหรือ2งวดที่แล้วโอกาสที่มันจะวิ่งกลับมาเข้าวินที่เดิมเป๊ะๆในงวดถัดไปมันต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากครับต่ำจนแทบจะเป็นศูนย์ในทางปฏิบัติดังนั้นกฎข้อแรกคือตัดเลขที่เพิ่งออกไปทิ้งซะอย่าไปเสียดายอย่าไปคิดว่ามันจะมาเบิ้ลเพราะโอกาสที่คุณจะถูกฟ้าผ่า2 ครั้งซ้อนมันยังง่ายกว่าการที่เลขชุดเดิมจะหมุนออกมาเป๊ะๆต่อมาคือการกรองด้วยตรรกะวิบัติอันนี้สำคัญมากและคนตกม้าตายกันเยอะที่สุดคือการซื้อเลขที่สวยเกินจริงเช่นเลขเรียง1 2 3 4 5 6หรือเลขตอง999เลขพวกนี้มันดูขลังดูสวยดูจำง่ายใช่ไหมครับเวลาเห็นวางอยู่บนแผงมันเหมือนมีออร่าเปล่งประกายออกมาแต่เดี๋ยวก่อนดึงสติกลับมาก่อนครับคุณต้องไม่ลืมความจริงข้อหนึ่งที่เราคุยกันไปแล้วว่าเครื่องออกรางวัลมันเป็นแค่หุ่นยนต์มันไม่มีความรู้สึกนึกคิดมันไม่รู้จักศิลปะมันไม่รู้หรอกครับว่าเลขนี้สวยหรือไม่สวยสำหรับมันลูกบอลเบอร์1กับเบอร์9มันก็แค่ก้อนพลาสติกที่มีมวลเท่ากันดังนั้นโอกาสที่ลูกบอล6ลูกจะบังเอิญเรียงตัวกันเป็นระเบียบเป๊ะๆแบบนั้นในทางความน่าจะเป็นแล้วมันยากมหาศาลครับยากจนแทบจะเป็นไปไม่ได้การที่คุณไปทุ่มเงินซื้อเลขสวยๆพวกนี้คุณกำลังจ่ายเงินซื้อความสบายใจไม่ได้ซื้อความน่าจะเป็นคุณกำลังซื้อศิลปะไม่ได้ซื้อโอกาสถ้าอยากรวยต้องมองให้เห็นความจริงที่แสนจะธรรมดาและยุ่งเหยิงของตัวเลขครับตัดความสวยงามทิ้งไปเหลือไว้แค่ความเป็นไปได้ทางคณิตศาสตร์เพียวๆพอเรากรองเลขขยะทิ้งไปได้แล้วทีนี้เราก็จะเหลือกลุ่มตัวเลขที่มีคุณภาพเหมือนเราร่อนทองแล้วเหลือแต่เกล็ดทองก้นกระทะขั้นตอนต่อไปคือการวางเงินเดิมพันตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดตายคนส่วนใหญ่เล่นแบบเทหมดหน้าตักมี100ใส่100มีล้านใส่ล้านกะว่าตูมเดียวพลิกชีวิตพรุ่งนี้ฉันจะลาออกจากงานฉันจะไปเที่ยวรอบโลก
แต่พอมันไม่เป็นอย่างที่ฝัน พอมันเฉียดไปแต้มเดียว ชีวิตพังเลยนะครับ ไม่มีเงินกินข้าว ไม่มีเงินจ่ายค่าห้อง ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน นี่คือวงจรนรกที่คนเล่นหวยกว่า 90% ติดอยู่ แต่คนรวยเขาไม่ทำแบบนั้นครับ เขาเล่นด้วยหลักการกระจายความเสี่ยง หรือที่ภาษาหุ้นเขาเรียกว่าการจัดพอร์ตโฟลิโอ เขาไม่ได้มองหวยเป็นการเสี่ยงโชค แต่เขามองเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง และเมื่อความเสี่ยงมันสูง เขาจะไม่ทุ่มสุดตัว เขาจะมีกฎเหล็กประจำใจเลยว่า งวดนี้ฉันจะใช้เงินไม่เกิน 5% ของรายได้พิเศษ ย้ำนะครับว่ารายได้พิเศษไม่ใช่เงินค่าเทอมลูก หรือเงินค่าผ่อนบ้าน สมมุติมีเงินเย็นอยู่1,000เขาก็เล่นแค่50 บาท ถ้าถูกก็คือกำไร ถ้าไม่ถูกก็ถือว่าซื้อขนมกิน ไม่เดือดร้อน และที่สำคัญคือ เขาจะไม่แทงเลขตัวเดียวโดดๆครับ เขาจะซื้อเป็นซีรีส์หรือเป็นกลุ่มตัวเลข สมมุติว่าเขาวิเคราะห์มาแล้วว่า งวดนี้เลขตระกูล 8 มาแรง เขาจะไม่ซื้อแค่ 85 ตัวเดียว แต่เขาอาจจะกระจายซื้อ 80 81 ไปจนถึง 89 ในสัดส่วนเงินที่คำนวณมาแล้วว่า ถ้าตัวใดตัวหนึ่งใน 10 ตัวนี้ถูก เงินรางวัลที่ได้จะต้องครอบคลุมต้นทุนที่ซื้อไปทั้ง 10 ตัว แล้วยังมีกำไรเหลือติดปลายนวมด้วย นี่คือวิธีคิดแบบพ่อค้า คือคิดที่กำไรส่วนต่าง ไม่ได้คิดที่แจ็คพอต เขาเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ เหมือนน้ำซึมบ่อทราย ในขณะที่คนทั่วไปหวังจะขุดบ่อน้ำมันให้เจอในวันเดียว แต่นั่นยังเป็นแค่เรื่องเทคนิคภายนอกครับ สิ่งที่ยากที่สุด และเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน มันไม่ใช่เจ้ามือหวยหน้าเลือดที่ไหนครับ แต่มันคือสารเคมีในสมองของเราเองครับ เคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเราตรวจหวยแล้วมันเฉียด แบบผิดไปแค่แต้มเดียว หรือสลับตำแหน่งกันนิดเดียว ความรู้สึกตอนนั้นมันไม่ใช่แค่เสียดายนะครับ แต่มันเจ็บใจ มันร้อนรุ่ม หัวใจเต้นแรง มือไม้สั่น และมีความคิดแวบเข้ามาในหัวทันทีว่า อีกนิดเดียวเอง งวดหน้าต้องโดนแน่ๆ เดี๋ยวต้องไปกดตังค์มาแก้มือเดี๋ยวนี้เลย อาการแบบนี้ในทางประสาทวิทยาศาสตร์ เขาบอกว่าสมองเรากำลังถูกไฮแจ็คด้วยสารที่ชื่อว่าโดปามีนครับ ปกติสารตัวนี้มันจะหลั่งออกมาเวลาเรามีความสุข เวลาเราทำสำเร็จ แต่เชื่อมือธรรมชาติเถอะครับ มันฉลาดแกมโกงกว่านั้น มันออกแบบให้สมองเราหลั่งโดปามีนออกมาเยอะที่สุด ไม่ใช่ตอนที่เราชนะครับ แต่เป็นตอนที่เราเกือบชนะ หรือเกือบได้รางวัล นักวิจัยเขาเรียกภาวะนี้ว่า near miss effect หรือผลกระทบของการเกือบพลาด ทำไมธรรมชาติถึงทำกับเราแบบนี้ ก็เพราะในสมัยดึกดำบรรพ์เวลาบรรพบุรุษเราออกไปล่าสัตว์ แล้วปาหอกเฉียดกวางไปนิดเดียว สมองต้องหลั่งสารกระตุ้นออกมาให้เรารู้สึกฮึกเหิม ให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราเก่งนะเนี่ย เกือบโดนแล้ว ลองอีกทีสิ ต้องได้แน่ๆ เพื่อให้มนุษย์ไม่ยอมแพ้และไม่อดตาย กลไกนี้มันดีมากสำหรับการเอาชีวิตรอดในป่า แต่พอมันถูกเอามาใช้กับการพนันหรือการเล่นหวย มันกลายเป็นหายนะทันทีครับ เพราะเครื่องจักรมันไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกวาง มันไม่ได้เหนื่อย มันไม่ได้ช้าลง การที่เราเฉียดในงวดนี้ไม่ได้การันตีเลยว่าเราจะถูกในงวดหน้า มันเป็นคนละเหตุการณ์กันโดยสิ้นเชิง แต่สมองเราดันไปตีความว่าเรามีทักษะ เราเริ่มจับทางถูกแล้ว ทั้งที่จริงๆมันอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญล้วนๆแล้วเราจะสู้กับสัญชาตญาณดิบเถื่อนนี้ยังไงคำตอบอาจจะฟังดูธรรมะธรรมโมไปหน่อยนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ นั่นคือการฝึกอุเบกขา หรือการวางใจให้เป็นกลาง นี่ไม่ใช่การบอกให้คุณไปบวชนะครับ แต่เป็นการบอกให้คุณฝึกที่จะเป็นผู้ดูอารมณ์ความอยากได้อยากมีของตัวเอง เหมือนดูละครฉากหนึ่ง คุณต้องเข้าใจก่อนว่า ความโลภ ความอยากรวยเร็ว ในทางควอนตัมฟิสิกส์แบบสายมูยุคใหม่ เขาอธิบายว่ามันคือพลังงานแห่งความขาดแคลน ยิ่งคุณอยากมากเท่าไหร่ แปลว่าลึกๆในใจคุณกำลังตะโกนบอกจักรวาลว่า ฉันไม่มี ฉันขาด ฉันเดือดร้อน และตามกฎแรงดึงดูด เมื่อคุณส่งคลื่นความถี่ว่าขาดออกไป จักรวาลก็จะส่งสถานการณ์ที่ทำให้คุณขาดยิ่งกว่าเดิมกลับมาให้ คุณจะยิ่งเสียเงิน ยิ่งหงุดหงิด ยิ่งไล่ตามก็ยิ่งหนี เหมือนเงาตามตัว ในทางกลับกัน สังเกตไหมครับว่า คนที่ถูกรางวัลใหญ่ๆ หลายคนมักจะเป็นคนที่ซื้อทิ้งๆขว้างๆ
ซื้อแบบไม่ได้หวังอะไร ซื้อช่วยแม่ค้าบ้าง หยิบมั่วบ้าง หรือซื้อแล้วลืมตรวจไปเลยก็มีทำไมโชคถึงเข้าข้างคนพวกนี้ ก็เพราะจิตเขาเบาครับ เขาไม่ได้เอาความคาดหวังอันหนักอึ้งไปกดทับตัวเลขไว้ คลื่นความถี่ที่เขาส่งออกไปคือความสบายใจ ความเหลือเฟือ เขาไม่ได้รู้สึกว่าถ้าไม่ถูกหวยชีวิตจะพัง เขาแค่เล่นสนุกและเมื่อใจมันว่าง มันก็มีพื้นที่ให้โชคลาภไหลเข้ามา ดังนั้นปรัชญาขั้นสูงสุดของการเป็นเซียนเหนือเซียน ไม่ใช่การมีสูตรคำนวณที่ซับซ้อนที่สุด แต่คือการมีจิตใจที่นิ่งที่สุด นิ่งพอที่จะไม่เต้นเร่าๆเวลาเฉียด และนิ่งพอที่จะไม่ลิงโลดจนขาดสติเวลาถูก คุณต้องฝึกมองเงินค่าหวยให้เหมือนค่าตั๋วหนังหรือค่ากาแฟ เป็นเงินที่คุณยอมจ่ายเพื่อซื้อความบันเทิง ซื้อความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆในช่วงบ่ายวันหวยออก ถ้าถูกรางวัลนั่นคือโบนัสคือของแถม แต่ถ้าไม่ถูกคุณก็ได้ความสนุกไปแล้ว จบกันไม่ติดค้างไม่เจ็บแค้น การคิดแบบนี้จะช่วยตัดวงจรโดปามีนด้านมืดทิ้งไปครับ สมองคุณจะไม่เสพติดความเจ็บใจ และเมื่อสมองส่วนอารมณ์สงบลง สมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่คิด วิเคราะห์ แยกแยะเหตุผล คำนวณความน่าจะเป็น มันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ตาคุณจะสว่างขึ้น คุณจะเริ่มมองเห็นตัวเลขเป็นแค่ข้อมูล ไม่ใช่ความหวัง คุณจะเริ่มเห็นจังหวะการไหลของสถิติที่คนอื่นมองข้าม และคุณจะกล้าตัดสินใจในจังหวะที่คนอื่นกลัว และกล้าถอยในจังหวะที่คนอื่นบ้าคลั่ง มาถึงตรงนี้เรามีอาวุธครบมือแล้วนะครับ เรามีแผนที่โครงสร้างจักรกลที่ทำให้เรารู้ทันความคลาดเคลื่อนของเครื่อง เรามีแว่นขยายส่องสถิติที่ช่วยให้เราเห็นลายแทงที่ซ่อนอยู่ และเรามีโล่ป้องกันตัวชั้นยอด คือวินัยทางการเงิน และการบริหารจิตใจ ดูเหมือนว่าเราน่าจะพร้อมออกรบแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ทฤษฎีก็คือทฤษฎีครับ การอ่านหนังสือสอนว่ายน้ำจนจบเล่ม ไม่ได้การันตีว่าพอโดดลงสระจริง แล้วคุณจะไม่จมน้ำโลกแห่งความจริงหน้าแผงหวยมันโหดร้ายกว่าในพอดแคสต์เยอะครับ เสียงเชียร์ของแม่ค้า เลขดังจากเพื่อนร่วมงาน ข่าวใบ้หวยที่เด้งเตือนในมือถือรัวๆ สิ่งเร้าพวกนี้มันพร้อมจะกระชากสติคุณให้หลุดลอยไปได้ทุกวินาที แค่คุณเผลอใจอ่อนวูบเดียว หยิบชุดเลขใหญ่มาด้วยความโลภ เงินที่คุณเก็บหอมรอมริบมาทั้งเดือนอาจจะหายวับไปกับตา แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะครับ ให้ชุดความรู้ทั้งหมดที่เราคุยกันมาตลอด4ตอนเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด แต่มันกลายเป็นสัญชาตญาณ กลายเป็นนิสัยถาวรที่จะติดตัวคุณไป ไม่ใช่แค่เรื่องหวย แต่รวมถึงเรื่องการใช้ชีวิต การตัดสินใจ การมองโลก เพราะเอาเข้าจริงๆ ชีวิตคนเรามันก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่ไม่มีเครื่องออกรางวัลมาดูให้ แต่ผลลัพธ์มันออกทุกวันครับคำถามสำคัญตอนนี้คือ เราจะแปลงทฤษฎีความน่าจะเป็นให้กลายเป็นวิถีชีวิตแห่งความโชคดีที่จับต้องได้จริงๆได้ยังไง เราจะจัดระเบียบชีวิตยังไงให้เราไปยืนอยู่ที่จุดที่โอกาสวิ่งเข้าหาแทนที่จะวิ่งไล่ตามโอกาสจนเหนื่อยตาย เดี๋ยวเรามาหาคำตอบสุดท้ายที่จะเป็นการขมวดปมทุกอย่างเข้าด้วยกันรับรองว่าสิ่งที่คุณจะได้ฟังอาจจะทำให้คุณมองคำว่าโชคชะตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับคุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้คุณตื่นมาแล้วพบว่าคุณถูกรางวัลที่1จริงๆชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นตลอดกาลหรือมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเตรียมตัวรับมือมาก่อนมีสถิติที่น่าตกใจจากทั่วโลกนะครับระบุว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ส่วนมากมักจะกลับมาจนเหมือนเดิมหรือจนกว่าเดิมภายในเวลาแค่ 3-5 ปีทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับทั้งที่เขามีเงินถุงเงินถังที่คนทั้งโลกใฝ่ฝันหาคำตอบมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราคุยกันมาตลอดทั้ง4ตอนนี่แหละครับนั่นคือเรามัวแต่ไปโฟกัสที่ตัวเลขจนลืมโฟกัสที่ตัวเราพยายามจะแฮ็กเครื่องออกรางวัลแต่เราลืมแฮ็กระบบความคิดและจิตใจของตัวเองวันนี้เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วนะครับผมอยากชวนคุณวางปากกาวางสมุดจดสูตรแล้วลองถอยออกมามองภาพกว้างดูครับภาพที่ใหญ่กว่าตู้สี่เหลี่ยมใสๆภาพที่ใหญ่กว่าลูกบอลหลากสีนั่นคือภาพของชีวิตเราทั้งชีวิตครับคุ
คุณลองสังเกตดูสิครับว่าจริงๆแล้วชีวิตของเรามันก็เหมือนกับเครื่องออกรางวัลขนาดยักษ์นั่นแหละครับที่หมุนติ้วๆอยู่ตลอดเวลาทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมามันก็เหมือนการกดปุ่มสตาร์ทเครื่องจักรเราต้องเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันเจอกับผู้คนร้อยพ่อร้อยแม่เจอกับปัญหาที่ถาโถมเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนี่มันคือทฤษฎีความโกลาหลหรือ Chaos ภาคสนามชัดๆเลยครับในแต่ละวันเราเจอตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้เยอะมากรถจะติดไหมฝนจะตกหรือเปล่าเจ้านายจะอารมณ์ดีไหมลูกค้าจะเซ็นสัญญาไหมสิ่งเหล่านี้มันก็เหมือนกับลูกบอลในโถรางวัลนั่นแหละครับมันมีแรงเสียดทานมีแรงเหวี่ยงมีปัจจัย108ที่เรามองไม่เห็นแต่ทำไมคนบางคนถึงดูเหมือนจะโชคดีอยู่ตลอดเวลาทำอะไรก็สำเร็จหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในขณะที่บางคนทำไมถึงดูเหมือนโชคร้ายซ้ำซากเหมือนโลกทั้งใบกลั่นแกล้งเขาอยู่คนเดียวมันเป็นเพราะดวงเหรอครับหรือเป็นเพราะเขามีของดีอะไรคำตอบแบบวิทยาศาสตร์ผสมมูเตลูที่ผมอยากจะสรุปให้ฟังในวันนี้คือคนโชคดีไม่ได้รอให้ลูกบอลหล่นลงมาถูกช่องครับแต่คนโชคดีคือคนที่เตรียมตะกร้าไว้รองรับลูกบอลได้ถูกที่ถูกเวลาต่างหากจำเรื่องการกรองหรือฟิลเตอริงที่เราคุยกันในตอนที่แล้วได้ไหมครับเซียนหวยเขากรองเลขเน่าทิ้งไปเพื่อเหลือแต่เลขคุณภาพในชีวิตจริงก็เหมือนกันครับคนที่โชคดีคือคนที่รู้จักกรองสิ่งแย่ๆออกไปจากชีวิตเขากรองเพื่อนที่พาทัวร์ลงกรองความคิดลบที่บั่นทอนกำลังใจกรองนิสัยที่ทำให้เสียเงินฟรีออกไปจนเหลือแต่พื้นที่ให้กับโอกาสดีๆนี่แหละครับคือการสร้างโชคด้วยตัวเองไม่ใช่รอเทวดามาประทานพรในทางจิตวิทยาควอนตัมเขาบอกว่าโลกภายนอกคือกระจกสะท้อนโลกภายในถ้าข้างในใจคุณยุ่งเหยิงเต็มไปด้วยความโลภความกลัวความอยากได้อยากมีแบบหน้ามืดตามัวชีวิตภายนอกของคุณก็จะดึงดูดแต่เรื่องยุ่งเหยิงเข้ามาคุณจะเจอแต่เลขเฉียดเจอแต่คนหลอกลวงเจอแต่โอกาสที่หลุดลอยเพราะคลื่นความถี่ของคุณมันจูนไปตรงกับคลื่นความถี่ของความขาดแคลนพอดีเป๊ะแต่ถ้าคุณเปลี่ยนใหม่คุณเอาหลักการบริหารความเสี่ยงที่เราคุยกันมาใช้กับชีวิตคุณใช้ชีวิตด้วยสติรู้จักวางแผนรู้จักเผื่อใจรู้จักประมาณตนใจคุณจะเบาคลื่นสมองคุณจะนิ่งและเมื่อสมองนิ่งระบบเรดาร์ในสมองที่เรียกว่า RAS หรือระบบคัดกรองข้อมูลมันจะทำงานอย่างแม่นยำครับมันจะทำให้คุณมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้ามคุณจะเห็นช่องทางทำมาหากินในวิกฤตคุณจะเห็นมิตรแท้ในยามยากและนั่นแหละครับคือที่มาของคำว่าโชคดีมันไม่ใช่เวทมนต์ครับแต่มันคือการทำงานของสมองที่ได้รับการฝึกฝนมาดีแล้วเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล่ะเครื่องรางของขลังการไหว้เจ้ามันช่วยได้จริงไหมถ้าให้ผมตอบแบบเพื่อนคุยแบบไม่งมงายแต่ก็ไม่ลบหลู่นะครับผมมองว่าสิ่งเหล่านี้คือสมอทางใจครับมันคือเครื่องมือทางจิตวิทยาชั้นยอดที่ช่วยโฟกัสความตั้งใจของเราเวลาคุณพกตะกรุดหรือห้อยพระใจคุณจะระลึกอยู่เสมอว่าฉันต้องทำดีนะฉันต้องมีสตินะเดี๋ยวพระไม่คุ้มครองความคิดแบบนี้นี่แหละครับที่มันทรงพลังเพราะมันคอยเตือนสติไม่ให้คุณประมาทและเมื่อคุณไม่ประมาทอุบัติเหตุก็น้อยลงปัญหาก็น้อยลงคุณก็เลยรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเหมือนมีปาฏิหาริย์แต่จริงๆแล้วปาฏิหาริย์นั้นเกิดจากสติของคุณเองนั่นแหละที่เป็นคนสร้างดังนั้นบทสรุปของมูเตลูแบบมีสติคือเครื่องรางที่ขลังที่สุดในโลกไม่ได้อยู่ที่วัดไหนครับแต่อยู่ที่ใจของคุณครับใจที่รู้จักพอใจที่รู้จักให้และใจที่รู้จักอภัยเคยได้ยินคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ไหมครับในทางพลังงานการให้คือการประกาศว่าเรามีเหลือเฟือและจักรวาลก็จะตอบรับด้วยการส่งความเหลือเฟือกลับมาให้เราอีกลองเปลี่ยนจากการขอหวยมาเป็นการขอให้ตัวเองมีสติปัญญาในการทำมาหากินดูสิครับรับรองว่าผลลัพธ์ที่ได้มันจะยั่งยืนกว่าถูกรางวัลที่1หลายเท่าตัวนักทีนี้ลองหลับตาแล้วจินตนาการดูนะครับว่าต่อจากนี้ไปคุณเลิกเป็นเหยื่อของความบังเอิญเลิกนั่งลุ้นตัวโก่งทุกวันที่1กับ16แต่เปลี่ยนตัวเองมาเป็นผู้กำหนดเกมชีวิตคุณจะเป็นยังไงคุณตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกว่าวันนี้ฉันจะซื้อเลขอะไรให้กับชีวิตตัวเองฉันจะลงทุนความพยายามไปที่เรื่องไหนงานที่ทำอยู่ครอบครัวที่รออยู่ที่บ้านหรือสุขภาพที่ถูกละเลยมานาน
ถ้าคุณมองทุกวันเป็นวันหวยออกคุณจะตื่นเต้นกับชีวิตทุกวันครับคุณจะลุ้นว่าวันนี้ฉันจะทำลายสถิติเดิมของตัวเองได้ไหมวันนี้ฉันจะชนะใจตัวเองไม่ให้กินของหวานได้ไหมวันนี้ฉันจะเก็บเงินได้ตามเป้าที่ตั้งไว้ไหมรางวัลที่1ของชีวิตจริงมันไม่ได้ออกแค่2 ครั้งต่อเดือนนะครับแต่มันออกทุกวินาทีที่คุณตัดสินใจถูกต้องทุกครั้งที่คุณชนะใจตัวเองทุกครั้งที่คุณยิ้มให้กับปัญหาแล้วแก้มันด้วยปัญญานั่นแหละครับคือคุณถูกรางวัลที่1แล้วและเงินรางวัลของมันคือความภูมิใจและความสงบสุขที่ไม่มีใครมาแย่งไปจากคุณได้ผมอยากจะฝากปรัชญาข้อสุดท้ายไว้ให้คิดเล่นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องความสมบูรณ์แบบที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการจำได้ไหมครับที่เราบอกว่าไม่มีเครื่องจักรไหนสมบูรณ์แบบ 100% มันต้องมีรอยตำหนิมีความคลาดเคลื่อนชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับอย่าไปคาดหวังว่าชีวิตต้องสมบูรณ์แบบต้องถูกหวยรวยเปรี้ยงต้องไม่มีหนี้สินต้องมีแฟนสวยหล่อความคิดแบบนั้นมันคือกับดักความทุกข์ครับความสุขที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ในความไม่สมบูรณ์แบบนั่นแหละครับเหมือนกับลายแทงสถิติหวยที่เราไปแกะรอยกันมาถ้ามันออกเรียงกันสวยๆ1 2 3 4 5 6ทุกงวดมันคงน่าเบื่อตายชักชีวิตที่มีรสชาติคือชีวิตที่มีขึ้นมีลงมีถูกมีผิดมีเฉียดบ้างมีโดนบ้างมันทำให้เรารู้คุณค่าของวันที่เราประสบความสำเร็จถ้าคุณถูกรางวัลที่1ทุกงวดความดีใจมันจะหายไปครับมันจะกลายเป็นความชินชาและสุดท้ายคุณก็จะไม่มีความสุขอยู่ดีดังนั้นถ้าวันนี้คุณยังไม่ถูกรางวัลอย่าเพิ่งท้อแท้ครับให้มองว่ามันคือบททดสอบจากจักรวาลที่ส่งมาทดสอบว่าใจคุณแกร่งพอหรือยังคุณมีความอดทนรอคอยได้ไหมคุณรู้จักบริหารจัดการความผิดหวังเป็นไหมถ้าคุณผ่านบททดสอบพวกนี้ไปได้เชื่อผมเถอะครับว่ารางวัลที่ใหญ่กว่าเงินล้านกำลังรอคุณอยู่อาจจะเป็นหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าอาจจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นหรืออาจจะเป็นสุขภาพที่แข็งแรงซึ่งของพวกนี้มีเงินล้านก็ซื้อไม่ได้นะครับต้องใช้บุญเก่าที่เรียกว่าความดีและวินัยสะสมมาแลกเท่านั้นลองนึกภาพตัวเองในอีก5 ปีข้างหน้านะครับวันที่คุณมองย้อนกลับมาที่วันนี้คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ได้มัวเมาอยู่กับตัวเลขแต่เอาเวลาเอาพลังงานมาสร้างเหนือสร้างตัววันนั้นคุณอาจจะไม่ได้เป็นเศรษฐีลอตเตอรี่แต่คุณจะเป็นเศรษฐีความสุขที่มีอิสรภาพทางใจอย่างแท้จริงคุณจะไม่ต้องคอยฟังเสียงลูกบอลหมุนเพื่อกำหนดชะตาชีวิตอีกต่อไปเพราะคุณได้กลายเป็นคนหมุนวงล้อแห่งชีวิตด้วย2 มือของคุณเองแล้วสุดท้ายนี้ผมไม่ได้บอกให้คุณเลิกซื้อหวยนะครับเดี๋ยวแม่ค้าแผงหน้าปากซอยจะมาดักตีหัวผมเอาซื้อได้ครับแต่อยากให้ซื้อด้วยความรู้สึกใหม่ซื้อด้วยความบันเทิงเหมือนซื้อดอกไม้มาประดับแจกันมีก็สวยดีไม่มีบ้านเราก็ยังน่าอยู่อย่าให้กระดาษใบเล็กๆใบเดียวมามีอำนาจเหนือความสุขในบ้านของคุณอย่าให้ตัวเลข6 หลักมาตัดสินคุณค่าในตัวคุณคุณมีค่ามากกว่านั้นเยอะครับและจงจำไว้เสมอครับว่าสถิติอาจจะบอกอดีตได้แต่มันบอกอนาคตไม่ได้ 100%สิ่งเดียวที่จะกำหนดอนาคตของคุณได้แม่นยำที่สุดแม่นยำกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องไหนในโลกก็คือการกระทำในปัจจุบันของคุณเองครับวันนี้คุณทำดีหรือยังคุณตั้งใจทำงานหรือยังคุณดูแลคนรอบข้างดีหรือยังถ้าทำครบแล้วนั่นแหละครับคุณได้ล็อกเลขรางวัลชีวิตไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องรอวันที่1ไม่ต้องรอวันที่16เพราะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตเป็นทุกวันคือวันที่1ของคุณเสมอครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมอยากลองโยนคำถามสุดท้ายกลับไปให้คุณได้ทบทวนตัวเองดูสักนิดนะครับว่าจริงๆแล้วลึกเข้าไปในใจของคุณคุณกำลังเล่นหวยเพื่อความสนุกหรือคุณกำลังให้หวยเล่นตลกกับชีวิตของคุณอยู่กันแน่ครับและคุณล่ะครับหลังจากได้ฟังเรื่องราวเจาะลึกเบื้องหลังเครื่องออกรางวัลมาทั้งหมดนี้มุมมองของคุณเวลาเดินผ่านแผงลอตเตอรี่เปลี่ยนไปบ้างไหมครับหรือคุณมีเทคนิคเตือนสติตัวเองยังไงเวลาที่ใจมันเรียกร้องอยากจะเหมาแผงลองพิมพ์คอมเมนต์มาแชร์ไอเดียกันหน่อยนะครับเผื่อว่าวิธีคิดของคุณอาจจะเป็นเครื่องรางเตือนใจที่ช่วยดึงสติเพื่อนๆอีกหลายคนไม่ให้หน้ามืดตามัวก็ได้นะครับอย่าเก็บวิธีคิดดีๆแบบนี้ไว้คนเดียวนะครับส่งต่อเรื่องราวตอนนี้ไปให้คนที่คุณรักหรือคนที่คุณเป็นห่วงว่าเขากำลังหลงทางอยู่ได้ฟังถือว่าเป็นการทำบุญแบบไม่ต้องใช้เงินแต่ได้กุศลแรงยิ่งกว่าถูกหวยซะอีกนะครับถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ผสมผสานทั้งสาระความฮาและแง่คิดดีๆแบบนี้และอยากสนับสนุนให้ผมมีกำลังใจไปหาข้อมูลลึกเจาะลึกมาเล่าให้ฟังอีกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆที่เราตั้งใจคัดสรรมาเสิร์ฟให้คุณถึงหูโดยที่คุณไม่ต้องไปเสี่ยงดวงที่ไหนเลยครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคยไหมพอดแคสต์สวัสดีครับ